สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำสลามกันนะคะก่อนนี้นี่คือสีนะคะเราใส่ไว้ในชามผสมแล้วค่ะเราเอาสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะผสมกันค่ะแล้วมันก็จะได้เป็นสีม่วงค่ะพอเข้ากับกาวปุ๊บมันก็จะสีสวยค่ะแล้วก็มีชามผสมคือชามนี้แหละค่ะแล้วก็มีที่คนค่ะเราใช้เป็นตะเกียบนะคะแล้วก็มีกระปุกเก็บค่ะน้ำยาทำสลามค่ะมีน้ำกับน้ำยาล้างจานบอแลกผสมกันนะคะแล้วก็โลชั่นค่ะหรือว่าอาจจะใช้เป็นน้ำผสมอะไรก็ได้นะคะไม่รู้อะค่ะก็เซิร์ชรีวิวดูค่ะแล้วส่วนอันนี้นะคะก็คือกาวกาวน้ำใสค่ะต่อไปค่ะแป้งโยคีค่ะก็มีเพียงแค่นี้นะคะอุปกรณ์ในการทำของเรานะคะอันดับแรกเราก็ใส่สีลงไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่ะสัก2 ฝาค่ะ1 ฝา2 ฝาเสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยนะคะคนแป๊บเดียวก็เข้ากันแล้วค่ะไม่จำเป็นต้องตัดต่อมันเข้ากันแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งผงโยคีลงไปค่ะมันจะได้เป็นสีม่วงแต่ว่าพอใส่กาวปุ๊บทำเป็นรูปร่างปุ๊บมันก็สวยใส่ลงไปไม่มีอัตรานะคะใส่ลงไปเยอะน้อยก็แล้วแต่นี่เลยค่ะตีเข้ากันเลยค่ะทำให้เข้ากันแล้วนะคะก็จะใส่กาวลงไปค่ะกาวน้ำใสของเรานะคะใส่ลงไปประมาณที่เราได้เลยค่ะกระเอานะคะอยากได้มากอยากได้น้อยก็กระเอาค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเพียงแค่นี้ก็จะกลายเป็นสลามแล้วค่ะอาจจะใส่แป้งโยคีเพิ่มเข้าไปก็ได้คนไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ใส่แป้งผงโยคีเข้าไปนะคะเพราะมันจะเป็นก้อนยากอยู่ใส่เข้าไปประมาณส่วนหนึ่งนะคะให้แบบใส่ครั้งเดียวมันก็เป็นเลยตีให้ไวนะคะหรือว่าคนให้ไวค่ะคนเหมือนคนตีไข่ก็ได้ค่ะมันจะได้ไวๆนะคะมันจะได้เข้ากันได้มากขึ้นไม่งั้นมันจะกลับไปเป็นก้อนนะคะแป้งโยคีแล้วเราก็คนกันเข้ากันแล้วนะคะมันก็ยังไม่เป็นก้อนให้นะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่มันเป็นก้อนเลยนะคะลืมบอกไปค่ะว่าเราต้องใช้ผ้าปูด้วยนะคะอันนี้เราใช้เป็นซองกระดาษ A4 มันไม่งั้นมันจะปั้นยากนะคะตอนนี้ก็ใส่แป้งโยคีตรงนี้มันจะกลายแล้วนะคะมันก็เริ่มเหนียวแล้วก็คนไปอีกนะคะแล้วก็จะใส่แป้งโยคีเพิ่มอีกนะคะเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำให้ดูเดี๋ยวจะทำกันไม่ได้ใส่ลงไปเยอะน้อยแล้วแต่คนนะคะเราใส่เยอะๆทีเดียวมันจะได้เป็นอันนี้เริ่มเป็นแล้วค่ะเดี๋ยวขอตัวไปคนหนึ่งนะคะทีนี้ก็เป็นก้อนแล้วนะคะก็เริ่มเป็นก้อนแล้วก็ติดมือเล็กน้อยนะคะก็ยังติดมืออยู่เล็กน้อยนะแล้วก็ไม่ถึง3เราก็ว่ามันโอเคแล้วนวดไปเรื่อยๆไม่ต้องใส่แป้งโยคียืดได้ด้วยแล้วก็เริ่มแผลได้ใส สี
สีสวยมาก สวยกว่าในกล้องอีกสีน่ารักกว่าเยอะเลยสำหรับคลิปนี้ก็งดคำหยาบนะคะไม่คิดนะคะงดคำหยาบนะคะบ๊ายบาย